ก็หมายความว่ากระบวนการทำมัมมี่ที่เราเข้าใจกันว่าเป็นมาตรฐานเนี่ยอาจจะเป็นแค่เวอร์ชันทั่วไปแต่สำหรับฟาโรห์บางองค์อาจจะมีเวอร์ชันพิเศษที่ปรับเปลี่ยนตามความเชื่อหรือตามสถานะหลังความตายที่อยากจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับอียิปต์โบราณที่เราได้ข้อมูลมามันเป็นเรื่องความผิดปกติบางอย่างในพิธีทำมัมมี่ของราชวงศ์อะครับที่ดูมันไม่ค่อยตรงกับที่เราเคยรู้กันมาเท่าไหร่ค่ะเรื่องนี้น่าสนใจจริงๆค่ะเพราะมันเหมือนจะขัดกับกฎพื้นฐานเลยใช่ครับประเด็นหลักๆเลยที่ข้อมูลชุดนี้ตั้งคำถามคือทำไมมัมมี่ของคนที่ดังมากๆอย่างฟาโรห์ตุตันคาเมนถึงไม่มีหัวใจอืมนั่นสิคะทั้งที่เราก็รู้กันว่าหัวใจเนี่ยมันสำคัญสุดๆในเรื่องความเชื่อหลังความตายต้องเอาไปชั่งเทียบขนนนกอะไรแบบนั้นใช่ค่ะต้องชั่งกับขนนนกของเทพีมาอัดครับแล้วทำไมมันหายไปหรือกลับกันเลยบางองค์หลักมีสมองอยู่ข้างในทั้งที่ปกติคือต้องเอาออกให้หมดทางจมูกนี่นาถูกต้องค่ะกระบวนการมาตรฐานคือเอาสมองออกเพราะถือว่าไม่สำคัญเท่าหัวใจข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาชี้ว่าหรือนี่จะไม่ใช่เรื่องบังเอิญอาจจะเป็นความผิดปกติสุดลึกลับที่มีเหตุผลอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าครับใช่ค่ะจากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมันทำให้คิดว่าหรือนี่ไม่ใช่ความผิดพลาดของคนทำมัมมี่นะคือเอกสารพวกนี้เสนอว่าการกระทำที่ดูแปลกๆพวกเนี้ยอาจจะตั้งใจทำขึ้นมาเลยก็ได้ค่ะตั้งใจทำเหรอครับค่ะอาจจะเกี่ยวกับความเชื่อทางศาสนาที่มันซับซ้อนกว่าปกติหรือเป็นพิธีกรรมพิเศษอะไรบางอย่างพิธีกรรมพิเศษค่ะที่อาจจะไม่ได้ทำกันทั่วไปหรือสงวนไว้เฉพาะบางคนในสถานการณ์พิเศษจริงโหการกระทำโดยเจตนาฟังดูน่าค้นหาขึ้นเยอะเลยครับแล้วเขามีคำอธิบายเพิ่มไหมครับว่าทำไมถึงคิดว่าเป็นเรื่องเจตนามันมีอะไรชี้ไปทางนั้นเป็นพิเศษนอกจากแค่ว่ามันแปลกไปจากเดิมมีค่ะอย่างตุตันคาเมนเนี่ยไม่มีหัวใจนี่มันขัดแย้งมากๆเลยนะครับค่ะข้อมูลชี้ไปทางแนวคิดเรื่องการแปลงสภาพเป็นเทพนะคะโดยเฉพาะการเชื่อมโยงกับเทพโอซิริสอ๋อเทพแห่งโลกหลังความตายใช่ค่ะเทพแห่งการฟื้นคืนชีพด้วยมีทฤษฎีที่เขาเสนอว่าการเปลี่ยนขั้นตอนบางอย่างในการทำมัมมี่เนี่ยอย่างการไม่มีหัวใจหรือการเก็บสมองไว้มันอาจจะเป็นการจำลองสภาวะบางอย่างที่เกี่ยวกับการตายแล้วก็การเกิดใหม่ในฐานะเทพโอซิริสโดยตรงเลยจำลองสภาวะค่ะหรืออาจจะสะท้อนสภาวะการสิ้นพระชนม์ที่ไม่ปกติของฟาโรห์องค์นั้นๆก็ได้นะคะเลยต้องการพิธีที่มันต่างออกไปเพื่อให้การเดินทางสู่โลกหน้ามันสำเร็จในแบบเฉพาะตัวของพระองค์เองเหมือนกับว่าอาจจะมีทางลัดหรือทางพิเศษสู่ความเป็นอมตะที่เก็บไว้ใช้เฉพาะบางกรณีประมาณนั้นเลยค่ะการทำมัมมี่ก็เลยสะท้อนถึงเส้นทางนั้นงั้นก็หมายความว่ากระบวนการทำมัมมี่ที่เราเข้าใจกันว่าเป็นมาตรฐานเนี่ยอาจจะเป็นแค่เวอร์ชันทั่วไปแต่สำหรับฟาโรห์บางองค์อาจจะมีเวอร์ชันพิเศษที่ปรับเปลี่ยนตามความเชื่อหรือตามสถานะหลังความตายที่อยากจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับมีความเป็นไปได้สูงเลยค่ะตามที่ข้อมูลเขาเสนอมามันบอกเราว่าความเชื่อเรื่องโลกหลังความตายของอียิปต์โบราณนี้อาจจะซับซ้อนหลากหลายกว่าที่เราเคยคิดไว้เยอะเลยไม่ใช่แค่แบบเดียวสำหรับทุกคนใช่ค่ะแม้แต่ในหมู่ราชวงศ์เองก็ตามความผิดปกติพวกนี้ล่ะค่ะอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ชี้ไปถึงคำสอนลับคำสอนลับหรือพิธีกรรมเฉพาะกิจที่นักบวชชั้นสูงสุดเป็นคนทำซึ่งพวกเขาก็จะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องเทพเรื่องศาสนาที่ลึกซึ้งกว่าคนทั่วไปมากๆแล้วก็อาจจะเป็นความรู้ที่แบบปกปิดไว้เป็นความลับเพื่อรักษาอำนาจความศักดิ์สิทธิ์ของฟาโรห์ด้วยค่ะประเด็นคำสอนลับนี่น่าสนใจจริงๆครับมันทำให้เรามองมัมมี่ไม่ใช่แค่ร่างที่เก็บไว้เฉยๆแต่เหมือนเป็นบันทึกความเชื่อที่ซับซ้อนด้วยสรุปก็คือความผิดปกติที่เราเจอในมัมมี่ราชวงศ์บางองค์ยังไม่มีหัวใจหรือยังมีสมองอยู่อาจจะไม่ใช่ข้อผิดพลาดค่ะไม่ใช่ข้อผิดพลาดแต่เป็นหลักฐานว่าอาจจะมีพิธีกรรมความเชื่อพิเศษที่เชื่อมโยงกับการเดินทางไปโลกหน้าในแบบที่ต่างออกไปหรือการแปลงร่างเป็นเทพโอซิริสถูกต้องเลยค่ะทฤษฎีหลักๆจากข้อมูลที่เราดูกันมาก็ชี้ไปทางนั้นแหละค่ะมันท้าทายให้เรามองการทำมัมมี่ในมุมที่ลึกกว่าเดิมไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคการทำแต่เป็นเรื่องของเทววิทยาความเชื่อที่มันปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์เหมือนอาจจะมีคู่มือสู่โลกหน้าฉบับพิเศษสำหรับฟาโรห์บางองค์
ประมาณนั้นเลยค่ะที่เราเพิ่งจะเริ่มเห็นร่องรอยผ่านความผิดปกติพวกนี้ พอเรามาคุยกันเรื่องข้อมูลพวกนี้ มันก็จุดประกายความคิดต่อเหมือนกันนะครับ ค่ะ คือถ้าแม้แต่ขั้นตอนพื้นฐานอย่างการทำมัมมี่ยังมีความลับหรือความเชื่อเฉพาะซ่อนอยู่ขนาดนี้ แล้วมันจะมีองค์ความรู้อื่นๆอีกไหมเกี่ยวกับโลกหลังความตาย พิธีกรรมความเชื่อที่อาจจะถูกเก็บไว้เฉพาะในวงแคบๆของฟาโรห์กับนักบวชชั้นสูง อืม เป็นไปได้นะคะ ที่เรายังไม่เคยเจอ หรืออาจจะหายไปแล้วจริงๆก็ได้ ใครจะรู้ เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมากๆเลยครับเนี่ย สวัสดีครับ ต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวกันนะครับ วันนี้เราจะมาตามแกะรอยปริศนาที่ทั้งหอม ทั้งลึกลับจากอียิปต์โบราณ นั่นก็คือกลิ่นที่มันยังคงอบอวนอยู่ในสุสานนะครับที่ปิดตายมาเป็นพันๆปี แหล่งข้อมูลหลักของเราวันนี้มาจากบทความอาคมกลิ่นอมตะ ศาสตร์และมนตราแห่งอียิปต์ เป้าหมายเราก็คือจะมาไขความลับกันครับว่ากลิ่นพวกเนี้ยมันรอดพ้นการเวลามาได้ยังไง ทั้งในมุมของวิทยาศาสตร์ แล้วก็แนวคิดเรื่องศาสตร์ที่สาบสูญที่อาจจะอยู่เบื้องหลัง ลองนึกภาพตามนะครับ วินาทีที่นักโบราณคดีเขาเปิดประตูสุสาน 3,000 ปีเข้าไป แล้วแบบไม่ได้เจอแค่ความเงียบ แต่กลับมีกลิ่นหอมจางๆของพวกยางไม้เครื่องเทศลอยออกมา ใช่ค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะว่า กลไกการเคมีอะไรกันนะ ที่ทำให้สารประกอบอินทรีย์ที่ซับซ้อนพวกนี้เนี่ยมันยังส่งกลิ่นหอมออกมาได้ หลังผ่านไปเป็นพันๆปี แล้วความสำเร็จที่น่าทึ่งนี้ มันเป็นผลจากความรู้ทางเคมีเชิงปฏิบัติที่แบบสูงมากๆ หรือว่าเป็นร่องรอยของการเล่นแร่แปรธาตุในความหมายแบบที่ชาวอียิปต์เข้าใจกันแน่ค่ะ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยทางวิทยาศาสตร์กันก่อนเลย พวกเขาใช้อะไรกันแน่ครับในการทำให้หมัมมี่มันหอมทนนานขนาดนี้ เห็นว่ามีการใช้เทคนิคสมัยใหม่อย่าง GCMS ด้วยใช่ไหมครับ ที่เหมือนหาลายนิ้วมือระดับโมเลกุลเลย ถูกต้องเลยค่ะ ใช้ GCMS วิเคราะห์กันเลย ผลที่ออกมาก็เผยส่วนผสมที่น่าสนใจหลายอย่างนะคะ อย่างแรกก็คือพวกยางไม้สนต่างๆ เช่น Pine Juniper Cedar พวกนี้จะให้กลิ่นแนวไม้แล้วก็ช่วยรักษาสภาพด้วย แต่ว่าตัวเด่นจริงๆเลยนะคะ คือพวกยางไม้หอมอย่างเช่นกำยานหรือ Frankincense แล้วก็หมดยอบหรือเมอร์สองตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่หอมแบบลึกซึ้งนะคะ แต่ยังมีคุณสมบัติฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ได้ดีเยี่ยมเลย อ๋อครับ นอกจากนั้นก็ยังมีส่วนผสมเฉพาะทางอื่นๆอีกค่ะ อย่างเช่นยางพิสตาชิโอ อันนี้จะใช้เฉพาะส่วนศีรษะ แล้วก็มีพวกขี้ผึ้งไขมันสัตว์ พวกนี้ทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวยึดเกาะ เป็นเกราะกันน้ำ แล้วบางทีก็เจอบิทูเมนด้วยค่ะ เป็นสารสีดำๆเหนียวๆที่ช่วยกันน้ำแล้วก็ยับยั้งจุลินทรีย์ได้ดีเหมือนกัน โอ้โหฟังดูเป็นสูตรที่ซับซ้อนมากๆเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ที่น่าทึ่งมากๆคือการเจอชันยางหรือดราม่ากรรมจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย ใช่ค่ะ อันนี้น่าทึ่งมาก เป็นหลักฐานเลยว่ามีการค้าข้ามทวีปกันตั้งแต่เมื่อ 2,500 ปีก่อนแล้ว แล้วมันยังทำให้เราต้องตีความคำว่าอันติอูกันใหม่ด้วยนะคะ จากเดิมที่เคยคิดกันว่าเป็นแค่มัดหยอบอย่างเดียว ตอนนี้ก็มีแนวคิดว่ามันอาจจะเป็นยาหม่องสูตรผสมที่ซับซ้อนกว่านั้น คือผสมระหว่างไขมันสัตว์ กับน้ำมันหรือยางไม้สนอะไรแบบนี้ค่ะ สุดยอดจริงๆครับ เป็นสูตรผสมที่มาจากทั่วโลกเลย แล้วกลไกอะไรล่ะครับที่ทำให้ส่วนผสมเหล่านี้ มันทนทานข้ามการเวลามาได้เป็นพันๆปี หลักๆเลยนะคะมีปัจจัยทางเคมีอยู่ 2 อย่างค่ะ อย่างแรกคือกระบวนการที่เรียกว่า polymerization polymerization ค่ะ พอพวกยางไม้กันต่างเนี่ยมันสัมผัสกับอากาศ โมเลกุลเล็กๆของมันจะเริ่มเชื่อมต่อกัน กลายเป็นสายโซ่ยาวๆที่ซับซ้อนขึ้น มันจะแข็งตัวขึ้น ทนทานมากขึ้น แล้วก็ไม่ละลายน้ำคล้ายๆกับพลาสติกธรรมชาตินะคะ มันก็เลยเหมือนสร้างเป็นเกราะขึ้นมา ป้องกันความชื้น ป้องกันอากาศไม่ให้เข้าไปทำลายร่างมัมมี่ข้างใน อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเป็นสารเคลือบธรรมชาติเลย ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วปัจจัยที่ 2 ก็คือคุณสมบัติของสารตรึงกลิ่นหรือ fixatives สารตึงกลิ่น ใช่ค่ะ คือกลิ่นเนี่ยจริงๆมันคือโมเลกุลที่ระเหยได้ใช่ไหมคะ ทีนี้พวกยางไม้หอมอย่างกำยานมดหยอบเนี่ยตัวมันเองมีความสามารถในการระเหยที่ต่ำมากๆ จัดเป็นเบสโนตส์ในน้ำหอมเลย
แล้วพอเนื้อยางมันแข็งตัวจากกระบวนการ polymerization เมื่อกี้มันก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นกรงโมเลกุลนะคะคือมันไปดักจับโมเลกุลกลิ่นหอมอื่นๆที่อาจจะระเหยได้ง่ายกว่าเอาไว้ข้างในแล้วมันก็จะค่อยๆปลดปล่อยโมเลกุลกลิ่นพวกนี้ออกมาอย่างช้าๆทีละน้อยๆตลอดระยะเวลานับพันปีเลยค่ะเป็นวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งมากครับทั้งการสร้างเกราะป้องกันทั้งการกักเก็บแล้วค่อยๆปล่อยกลิ่นออกมาแต่พอฟังดูแล้วมันก็ยังรู้สึกเหมือนมีอะไรที่เอ่อมากกว่าแค่เคมีนะครับแนวคิดเรื่องศาสตร์ที่สาบสูญหรือการเล่นแร่แปรธาตุที่เกริ่นไว้ตอนต้นเนี่ยมันเข้ามาเกี่ยวข้องตรงไหนครับค่ะตรงนี้เราต้องนิยามคำว่าการเล่นแร่แปรธาตุหรือ alchemy ในบริบทของอียิปต์โบราณกันใหม่นิดนึงนะคะคำนี้จริงๆมีรากศัพท์มาจากคำว่าเคมซึ่งเป็นชื่อเรียกอียิปต์โบราณที่แปลว่าดินแดนสีดำเดิมทีเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงการพยายามเปลี่ยนตะกั่วให้เป็นทองคำแบบที่เราคุ้นเคยจากยุโรปยุคหลังนะคะแต่มันหมายถึงศิลปะเชิงปฏิบัติหรือที่ภาษากรีกเรียกว่าเทคเนมากกว่าค่ะ อ๋อหมายถึงพวกงานฝีมือเทคนิคเฉพาะทางอะไรแบบนั้นหรอครับใช่ค่ะ เช่น การผสมโลหะ การย้อมสี การทำแก้วอะไรพวกนี้ ดังนั้นถ้ามองในมุมนี้ การเล่นแร่แปรธาตุที่แท้จริงของนักบวชอียิปต์โบราณก็คือ มหากิจอันยิ่งใหญ่ในการแปรธาตุร่างกายของมนุษย์ที่ปกติจะต้องเน่าเปื่อย ให้กลายเป็นภาชนะที่คงทนถาวร แล้วก็มีกลิ่นหอมเหมือนกับเทพเจ้า เพื่อที่จะรองรับชีวิตนิรันดร์ต่อไปได้ นี่แหละค่ะคือสุดยอดของการแปรธาตุในมุมมองของพวกเขา โหฟังดูยิ่งใหญ่กว่าการเปลี่ยนตะกั่วเป็นทองคำอีกนะครับเนี่ยแสดงว่าความรู้นี้มันไม่ได้มาจากตำราเวทมนต์อะไรแต่เกิดจากการลองผิดลองถูกสั่งสมประสบการณ์มาเป็นพันๆปีเลยเหรอครับใช่เลยค่ะ เป็นองค์ความรู้เชิงประจักษ์หรือ empirical knowledge ที่สั่งสมกันมานานมาก อาจจะถึง 2,000 ปีเลยนะคะ ผ่านการสังเกต การทดลองอย่างเป็นระบบ ซึ่งเราก็เห็นร่องรอยได้จากการค้นพบโรงปฏิบัติงานดองศพที่สักคารา ที่นั่นเนี่ยบรรยากาศมันดูเหมือนห้องแลบทางเคมีมากกว่าจะเป็นแค่สถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเฉยๆนะคะ พวกเขารู้ว่าสารตัวไหนใช้แล้วได้ผล โดยที่ไม่จำเป็นต้องเข้าใจทฤษฎีจุลชีววิทยา หรือเคมีอินทรีย์ลึกซึ้งเหมือนเราในปัจจุบัน ความรู้เหล่านี้ก็ถูกถ่ายทอดจากปรมาจารย์สู่ศิษย์จากรุ่นสู่รุ่น แล้วก็ค่อยๆเลือนหายหรือสาบสูญไปเมื่อบริบททางศาสนาและวัฒนธรรมที่รองรับมันอยู่อย่างศาสนาของฟาโรห์มันหมดไปนะคะ เข้าใจแล้วครับงั้นถ้าจะพูดว่าส่วนผสมวิเศษที่สาบสูญไปจริงๆมันอาจจะไม่ใช่ตัววัตถุดิบเดียวๆแต่เป็นวิธีการผสมหรือเปล่าครับใช่ค่ะ นั่นเป็นประเด็นสำคัญเลย ความลับมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ส่วนผสมอย่างเดียว แต่อยู่ที่วิธีการผสมที่แม่นยำหรือที่เรียกว่าปรากฏการณ์ซินเนอร์จีนั่นเองค่ะ Synergy ค่ะมีการศึกษาที่พบว่าการผสมยางไม้บางชนิดเข้าด้วยกัน เช่นกำยานกับมดหยอบเนี่ยมันทำให้เกิดสารประกอบใหม่ๆขึ้นมาได้ แล้วสารประกอบใหม่ที่เกิดขึ้น มันก็ไปเสริมฤทธิ์กันเองทำให้ความสามารถในการรักษาสภาพศพ และการให้กลิ่นที่ซับซ้อนมันดีขึ้นกว่าการใช้สารเดี่ยวๆเยอะเลย ซึ่งชาวอียิปต์โบราณที่เขาสังเกตผลลัพธ์มาเป็นพันๆปีเนี่ยเขาต้องค้นพบสิ่งนี้แน่ๆ ดังนั้นสูตรผสมที่ลงตัวและแม่นยำนี้แหละค่ะที่อาจจะเป็นส่วนผสมศักดิ์สิทธิ์หรือศิลปะที่มันสาบสูญไปพร้อมกับองค์ความรู้เฉพาะทางนั้น เป็นไปได้สูงเลยครับ สุดท้ายแล้วครับทำไมกลิ่นหอมถึงได้มีความสำคัญกับชาวอียิปต์โบราณมากขนาดนั้นครับ ดูเหมือนจะให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษเลย ค่ะเพราะว่าในโลกทัศน์ของชาวอียิปต์โบราณเนี่ยกลิ่นหอมมันคือคุณสมบัติอย่างหนึ่งของเทพเจ้าเลยนะคะมันเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์ชีวิตนิรันดร์ซึ่งมันจะตรงกันข้ามกับกลิ่นเหม็นเน่าที่เป็นสัญลักษณ์ของความเสื่อมสลายความตายความไม่บริสุทธิ์ดังนั้นการฉโลมร่างของผู้ตายด้วยเครื่องหอมต่างๆเนี่ยมันจึงไม่ใช่แค่เรื่องของการรักษาสภาพศพทางกายภาพอย่างเดียวแต่มันเป็นพิธีกรรมแห่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากๆเป็นการยกระดับผู้ตายจากสภาวะเป็นมนุษย์ปุถุชนไปสู่สภาวะความเป็นทิพย์เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางในยมโลกหรือโลกหลังความตายกลิ่นหอมจึงเปรียบเสมือนเครื่องยืนยันความสำเร็จในการเปลี่ยนผ่านสู่ความอมตะนั่นเองค่ะชัดเจนเลยครับ สรุปแล้วกลิ่นอมตะแห่งไอยกุปนี่ก็ไม่ใช่เวทมนต์คาถาอะไร แต่เป็นผลลัพธ์อันน่าทึ่งของเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีเคมีเชิงปฏิบัติที่พัฒนามาอย่างเชี่ยวชาญมากๆ
ผ่านการสังเกตที่ยาวนาน ความเชื่อทางศาสนาที่เข้มแข็ง แล้วก็เครือข่ายการค้าที่น่าทึ่งด้วย ความสำเร็จนี้เกิดจากการคัดเลือกส่วนผสมที่ทรงพลัง กระบวนการทางเคมีอย่าง polymerization ที่ช่วยสร้างเกราะป้องกัน แล้วก็การใช้ยางไม้เป็นสารตรึงกลิ่นตามธรรมชาติอย่างชาญฉลาดมากๆ ส่วนศาสตร์ที่สาบสูญที่เราพูดถึงกัน ก็อาจจะเป็นความเข้าใจอันลึกซึ้งในเรื่อง synergy ของสูตรผสมที่ลงตัวนั่นเองนะครับ ถูกต้องค่ะ เป็นการผสมผสานที่น่าทึ่งจริงๆ ระหว่างวิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ แล้วก็ความเชื่อ ซึ่งความสนใจในเรื่องกลิ่นโบราณแบบนี้ ปัจจุบันก็นำไปสู่การศึกษาในแขนงใหม่ๆ ที่เรียกว่า มรดกทางคานประสาท หรือ olfactory heritage ด้วยนะคะ ที่นักวิจัยพยายามจะฟื้นคืนกลิ่นโบราณเหล่านี้ขึ้นมา เพื่อให้เราสามารถเชื่อมต่อกับอดีตผ่านประสาทสัมผัสทางกลิ่นได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นค่ะ น่าสนใจมากๆเลยครับ และนี่ก็เป็นข้อคิดสุดท้ายที่อยากติดทิ้งท้ายไว้จากแหล่งข้อมูลของเรานะครับ มีการกล่าวถึงการค้นพบที่โรงปฏิบัติงานทำมัมมี่ที่สักการาว่ามีการใช้สูตรยาหม่อง หรือน้ำยาอาบศพที่แตกต่างกันสำหรับส่วนต่างๆ ของร่างกายด้วย ทีนี้นอกจากเหตุผลเรื่องการรักษาสภาพทางกายภาพแล้วเนี่ย มันมีความเป็นไปได้ไหมครับว่า กลิ่นหอมเฉพาะจุดเหล่านี้ ถูกเลือกมาอย่างมีเป้าหมายบางอย่าง อาจจะเพื่อเตรียมพร้อม เพื่อปกป้อง หรือแม้จะเป็นสัญลักษณ์แทนอวัยวะ หรือองค์ประกอบต่างๆ ของวิญญาณ ในการที่จะต้องไปเผชิญหน้ากับความท้าทายที่แตกต่างกันไป ในการเดินทางสู่โลกหลังความตายตามที่คัมภีร์ของพวกเขาบรรยายเอาไว้ ก็นับเป็นอีกแง่มุมที่น่าเก็บไปคบคิดต่อเหมือนกันนะครับ เราเพิ่งจะเริ่มต้นไขปริศนานี้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดการเจาะลึกครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การสนทนาเจาะลึก วันนี้เราจะพาไปสำรวจโลกอันน่าพิศวงของอียิปต์โบราณกันนะคะ ครับผม กับปรากฏการณ์มัมมี่สัตว์คือได้ยินมาว่ามันมีจำนวนเยอะมากถึง 70 ล้านตัวเลยเหรอคะ ที่สร้างกันมาเป็นพันปี ใช่ครับ สเกลมันใหญ่จนน่าทึ่งจริงๆครับ ไม่ใช่แค่พิธีกรรมทางศาสนาทั่วไป แต่เป็นเหมือนอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เลยทีเดียว โห อุตสาหกรรมเลยเหรอคะ ครับ แต่ว่าที่มันน่าสนใจกว่านั้นนะครับ คือพอมีการใช้เทคโนโลยีอย่าง CT สแกนเข้าไปสำรวจเนี่ย ค่ะ ก็พบว่ามัมมี่จำนวนไม่น้อยเลยนะ ประมาณ 1 ใน 3 1 ใน 3 เลยเหรอคะ ครับ อาจจะไม่ได้มีซากสัตว์ที่สมบูรณ์อยู่ข้างในจริง อ้าว แล้วมีอะไรอยู่ข้างในคะ ถ้าไม่ใช่ซากสัตว์ ๆ บางทีก็เป็นแค่เศษซากนิดหน่อย หรือแบบเศษผ้า โคลน กิ่งไม้ หรือบางอันก็ว่างเปล่าไปเลยก็มีครับ โห น่าสนใจมาก คำถามเลยคือว่า เอ๊ะ ตกลงมันยังไงกันแน่คะ เป็นการหลอกลวงครั้งใหญ่ในสมัยโบราณ หรือว่ามันมีความหมายความเชื่ออะไรที่มันซับซ้อนกว่านั้นกันแน่ นั่นน่ะสิครับ วันนี้เราจะมาลองคุยเรื่องนี้กันดู ค่ะ มาคลี่คลายกันเลยตั้งแต่รากความเชื่อ บริบทสังคม การขยายตัวไปจนถึงการตีความเจ้ามัมมี่ปลอมที่ว่านี้แหละค่ะ ได้เลยครับ เริ่มที่ความเชื่อพื้นฐานก่อนเลย คือชาวอียิปต์โบราณเนี่ยเขาไม่ได้บูชาตัวสัตว์แบบตรงๆนะครับ อ๋อเหรอคะ ครับ เขาเชื่อในสิ่งที่เรียกว่าบา บา ครับ มันคือพลังหรืออาจจะเรียกว่าจิตวิญญาณส่วนหนึ่งของเทพเจ้า ที่สามารถสำแดงออกมาผ่านร่างของสัตว์บางชนิดได้ อ๋อ ค่ะค่ะ เพราะฉะนั้นสัตว์ก็เลยเหมือนเป็นตัวแทน หรือเป็นสื่อกลาง ให้คนได้เชื่อมต่อกับเทพเจ้า เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ใช่ว่าบูชาแมวตัวนั้น แต่บูชาพลังของเทพีบาสเตดที่อยู่ในแมว หรือบูชาพลังอนูบิสในสุนัขอะไรแบบนี้ ถูกต้องครับ แล้วก็ต้องแยกด้วยนะครับ ระหว่างสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ประจำลัทธิอย่างเวอร์เอปิส อันนั้นจะมีแค่ตัวเดียวที่ถูกเลือก ค่ะ กับสัตว์ในฐานะเครื่องบูชา ที่เรากำลังพูดถึงกันนี่แหละครับ ที่ทำเป็นมัมมี่กันเป็นล้านๆตัวเพื่อถวายเทพ ซึ่งเทพแต่ละองค์ก็จะมีสัตว์ประจำตัวต่างกันไป อย่างที่เมื่อกี้เรายกตัวอย่างอนูบิสกับสุนัข บัสเตดกับแมว แล้วก็มีทอสกับนกช้อนหอย หรือโซเบกกับจระเข้ ใช่ครับ แล้วปริมาณที่เจอนี่มหาศาลจริงๆ อย่างที่สักการาเนี่ยเจอมัมมี่สุนัขถึง 8 ล้านตัว 8 ล้าน ครับ หรือที่ทูน่าเอลแกเบลก็เจอนกช้อนหอยไป 4 ล้านตัว โห แล้วอะไรอะคะที่ทำให้มันแบบบูมขึ้นมาขนาดนี้ได้สร้างกันเยอะแยะมากมายขนาดนั้น จุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับ อยู่ในช่วงยุคกลางที่ 3 ประมาณหลัง 1077 ปีก่อนคริสตกาล ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยอำนาจฟาโรห์เริ่มอ่อนแอลง การเมืองไม่ค่อยนิ่ง
คนก็เลยเริ่มหันมาหาที่พึ่งทางใจแบบส่วนตัวมากขึ้น อ๋อ คือพึ่งพิงศาสนาแบบทางการไม่ได้เหมือนเดิม เลยหาอะไรที่มันจับต้องได้ใกล้ตัวกว่า ประมาณนั้นเลยครับมัมมี่สัตว์ก็เลยกลายเป็นเหมือนผลิตภัณฑ์ที่จับต้องได้ ช่วยให้คนทั่วไปรู้สึกว่าเขาสื่อสารกับเทพเจ้าได้โดยตรง แสดงศรัทธาได้ง่ายขึ้น เป็นช่องทางที่เข้าถึงง่าย ตอบโจทย์ความต้องการคนยุคนั้น ใช่ครับ แล้วความนิยมเนี่ยก็ยังคงอยู่ยาวมาถึงยุคปโตเลมียุคโรมันเลยนะ ตอนที่อียิปต์โดนปกครองโดยคนต่างชาติ ค่ะ การเข้าร่วมพิธีแบบอียิปต์แท้ๆอย่างการซื้อมัมมี่สัตว์ถวายเทพเนี่ยมันก็กลายเป็นวิธีแสดงออกถึงความเป็นอียิปต์ด้วย พอมีความต้องการเยอะขนาดนี้ มันก็ต้องเกิดเป็นระบบอุตสาหกรรมขึ้นมารองรับถูกไหมคะ แน่นอนครับ มันมีเป็นระบบเลยนะ ตั้งแต่ฟาร์มเพาะพันธุ์สัตว์โดยเฉพาะเลย มีฟาร์มด้วย มีครับ มีหลักฐานด้วย คือเราเจอมัมมี่สัตว์ที่อายุน้อยมากๆ บางตัวแบบเพิ่งคลอดไม่กี่วันก็ตายแล้วถูกเอามาทำมัมมี่ โห แล้วก็ต้องมีการจัดหาวัตถุดิบอื่นๆอีก ทั้งเกลือเนตรอน ผ้าลินินนี่ต้องใช้เยอะมาก แรงงานอีก ทั้งนักบวช ช่างทำมัมมี่ ช่างปั้นภาชนะ แล้วใครเป็นคนจัดการคะ พวกวิหารเหรอ ใช่ครับ วิหารกลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจไปเลย ผลิตเอง ขายเอง ให้กับผู้แสวงบุญ คิดตามแล้วการผลิตเยอะขนาดนี้ ทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะตัวสัตว์เองมันต้องได้รับผลกระทบแน่ๆเลยนะคะ มีการสันนิษฐานแบบนั้นเลยครับ โดยเฉพาะสัตว์บางชนิดอย่างนกช้อนหอยศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ปัจจุบันมันสูญพันธุ์ไปแล้วจากอียิปต์ อ้าว จริงเหรอคะ ครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าส่วนหนึ่งมาจากการล่าจำนวนมากเพื่อป้อนอุตสาหกรรมมัมมี่นี่แหละครับ น่าเสียดายจัง เอาล่ะค่ะ กลับมาที่ประเด็นที่ค้างคาใจที่สุด ไอ้เรื่องมัมมี่ปลอม1 ใน 3ที่ว่าข้างในไม่มีอะไรเลย ตกลงมันคือการต้มตุ๋นหลอกลวงหรือว่ายังไงกันแน่คะ ครับ อันนี้มีการตีความได้หลายทางเลย มุมแรกก็มองว่าเป็นการหลอกลวงนั่นแหละ มีหลักฐานไหมคะ ก็พอมีครับ อย่างเช่น มีการเจอเศษภาชนะดินเผา หรือโอสทาคอนที่สักการาที่จดบันทึกคดีทุจริต อ๋อ เกี่ยวกับการขายมัมมี่นกช้อนหอยเนี่ยแหละครับ ที่แบบของไม่ครบไม่ได้คุณภาพ จนมีคนร้องเรียนว่าต้อง1 เทพใน1 ไหคือต้องมีของจริงข้างใน แสดงว่าก็มีการจับได้ตรวจสอบกันจริงจัง ใช่ครับ มีบันทึกว่านักบวชโดนลงโทษด้วย แล้วก็อาจจะมีแรงกดดันทางเศรษฐกิจที่ต้องผลิตเยอะๆเร็วๆก็อาจจะทำให้ต้องลดต้นทุน หรือหาทางลัดบ้าง แต่ก็อดคิดไม่ได้นะคะว่า การที่เราไปตัดสินว่ามันปลอมเนี่ย มันอาจจะเป็นมุมมองของคนยุคเราหรือเปล่า สมัยนั้นเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นก็ได้ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ อีกมุมมองหนึ่งก็เสนอว่าความสำคัญมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ซากสัตว์ที่สมบูรณ์แบบเสมอไปก็ได้ ยังไงคะ คือวัสดุอะไรก็ตามที่ได้สัมผัสกับสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ เช่น ขนนก เศษกระดูก หรือแม้แต่รังที่มันเคยอยู่เนี่ย ค่ะ ก็อาจจะถูกมองว่ามันศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยในตัว สามารถใช้แทนกันได้ เหมือนแนวคิดที่ว่าส่วนหนึ่งแทนทั้งหมดนะครับ อ๋อ หรือบางทีสิ่งที่สำคัญจริงๆ มันคือ รูปลักษณ์ภายนอกที่ห่อไว้อย่างดี กับกระบวนการทำพิธีทั้งหมดตั้งแต่ซื้อมาอธิษฐานถวายอะไรพวกนี้มากกว่า สิ่งที่อยู่ข้างในสุด ใช่ครับ แนวคิดนี้มองว่าตัวมัมมี่ที่ห่อเสร็จแล้วเนี่ยมันคือภาพตัวแทนของเครื่องบูชาที่สมบูรณ์แล้ว ความตั้งใจพิธีกรรมอาจจะสำคัญกว่าสิ่งที่อยู่ข้างในจริงๆ ก็ได้ เข้าใจแล้วค่ะ มันซับซ้อนกว่าที่คิดนะ ครับ มันเลยไม่ใช่เรื่องขาวดำว่าหลอกหรือไม่หลอก แต่มันอาจจะเป็นเรื่องของความคาดหวังของผู้ซื้อกับความเป็นไปได้ในการผลิต และการตีความทางพิธีกรรมของผู้ขายมากกว่า มันก็ท้าทายความคิดเรื่องความจริงแท้แบบที่เราเข้าใจกันด้วย แล้วสุดท้ายการทำมัมมี่สัตว์แบบนี้มันหายไปตอนไหนคะ มันค่อยๆ เสื่อมความนิยมลงเรื่อยๆ ครับ ในยุคโรมันแล้วก็น่าจะหมดไปจริงๆ ตอนที่ศาสนาคริสต์เข้ามาเป็นศาสนาหลักในศตวรรษที่ แล้วมัมมี่ที่ค้นพบทีหลังล่ะคะ เป็นยังไงต่อ 4 อันนี้น่าเศร้าครับ คือพอมาเจออีกทีในศตวรรษที่ 19 จำนวนมากเลยถูกส่งไปยุโรป เอาไปบดทำปุ๋ย อะไรนะคะทำปุ๋ย ครับ มีบันทึกว่าเคยส่งมัมมี่แมวไปทีเดียว 180,000 ตัวเลยนะ โหยมีหักจะเชื่อ หรือบางส่วนก็เอาไปบดทำเป็นสีน้ำตาล ที่เรียกว่าสีน้ำตาลมัมมี่นะครับ โอ้จากของศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นสินค้าธรรมดาไปเลย น่าเศร้ามากจริงๆ สรุปแล้วปรากฏการณ์มัมมี่สัตว์นี่มันบอกอะไรเราได้บ้างคะนะ มันเป็นภาพสะท้อนที่ซับซ้อนมากครับ คือมันเกิดจากทั้งศรัทธาที่แรงกล้ามากๆ การเปลี่ยนแปลงทางสังคม การเมือง โอกาสทางเศรษฐกิจ
แล้วก็แนวคิดเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ที่มันยืดหยุ่นกว่าที่เราอาจจะคิด ค่ะ มันไม่ใช่แค่ศรัทธาปะทะการหลอกลวง แต่มันคือภาพของศรัทธาที่ถูกทำให้กลายเป็นอุตสาหกรรม ซึ่งมันก็ทำให้เส้นแบ่งระหว่างของศักดิ์สิทธิ์กับสินค้ามันดูเบลอๆไป น่าคิดตามมากๆเลยค่ะ บางทีปริศนาจริงๆ อาจจะไม่ใช่แค่ว่าข้างในเป็นของจริงหรือของปลอม แต่เป็นการที่สังคมเขาสามารถผสมผสานความเชื่อที่ลึกซึ้ง เข้ากับการผลิต การค้า การบริโภคได้อย่างกลมกลืน ซึ่งมันก็อาจจะสะท้อนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับยุคสมัยของเราได้เหมือนกันนะคะ เรื่องการบริโภคทางจิตวิญญาณ ใช่เลยครับ เป็นประเด็นที่น่าขบคิดต่อจริงๆครับ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเวลาเราดูภาพหรือศึกษาเรื่องอียิปต์โบราณเนี่ย โดยเฉพาะพวกฟาโรห์หรือชนชั้นสูงเนี่ยค่ะ รู้สึกว่าหน้าตา หรืออาจจะรวมถึงพันธุกรรมเขาเนี่ยดูต่างจากคนอียิปต์ในปัจจุบันจังเลย มันเหมือนมีอะไรบางอย่างขาดหายไปจากเรื่องที่เราเคยรู้กันมานะคะ วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกกันดูค่ะ ใช้ข้อมูลจากหลายๆ ด้านเลย ทั้งพันธุศาสตร์ โบราณคดี ประวัติศาสตร์ มาลองประติดประต่อกันดูว่า เอ๊ะ คนกลุ่มนั้นเขาหายไปไหน หรือมันมีอะไรมาเปลี่ยนประชากรแถบลุ่มแม่นายกันแน่ โดยเฉพาะแนวคิดที่เรียกว่าสายเลือดปริศนา หรือ Phantom Lineage ที่แบบว่าอาจจะมีกลุ่มคนจากตะวันออกใกล้เข้ามามีบทบาทช่วงแรกๆ แล้วร่องรอย DNA ของเขาก็จางไป ใช่ครับ คือการจะตอบคำถามนี้ได้เนี่ยต้องมองจากหลายมุมจริงๆครับ ทั้งดู DNA โบราณจากมัมมี่โดยตรงเลย ที่เรียกว่า ADNA แล้วก็ต้องดูหลักฐานโบราณคดีอื่นๆประกอบด้วย พวกข้าวของเครื่องใช้ การตั้งถิ่นฐาน มันบอกวัฒนธรรมได้เยอะ แล้วก็แน่นอนข้อมูลประวัติศาสตร์ พวกบันทึกการอพยพ การโดนปกครองโดยคนต่างชาติ พวกนี้มีผลหมดเลยครับ ค่ะ แล้วเห็นว่ามีการศึกษา DNA โบราณที่สำคัญอยู่ชิ้นหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ ที่มาจากมัมมี่เยอะอ๋อ ใช่ครับ มีงานศึกษาที่อบูเซียลเอลเมเล็กเขาเก็บตัวอย่างมัมมี่ได้151ร่างเลย ครอบคลุมช่วงเวลานานมากนะครับ ประมาณ 1,400 ปีก่อนคริสต์ศักราชไปจนถึงคศ400 กว่า ๆ โห นานมากเลยนะคะ แล้วผลเป็นยังไงคะ ผลนี่น่าสนใจมากครับ คือเขาพบว่า DNA ของคนกลุ่มนี้เนี่ยกลับไปใกล้ชิดกับคนแถบตะวันออกใกล้มากกว่า ตะวันออกใกล้นี่คือแถวไหนคะ ก็อย่างเช่นแถบเลแวนต์คือซีเรียเลบานอนจอร์แดนแถบนั้น หรืออานาโตเลียก็คือตุรกีปัจจุบัน แล้วก็รวมถึงคนยุโรปยุคหินใหม่ด้วยนะครับ หรอคะ ดันไปคล้ายทางนั้นมากกว่าคนอียิปต์ปัจจุบันเองซะอีก ใช่ครับ แล้วที่ชัดมากๆอีกอย่างคือ สัดส่วนบรรพบุรุษจากแอฟริกาใต้ซาฮารา หรือที่เรียกว่า SSA เนี่ยต่ำกว่าคนอียิปต์ปัจจุบันเยอะเลยครับ อ๋อ กับค่อนข้างนิ่ง ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวนะคะ อันนี้มันก็เป็นข้อมูลจากที่เดียวใช่ไหมคะ ที่อบูซีเอลเมเล็กมันจะใช้เป็นตัวแทนของคนอียิปต์ทั้งหมดได้หรอคะ โดยเฉพาะอียิปต์ตอนบนที่อยู่ลึกลงไปทางใต้อีก อันนี้เป็นข้อควรระวังที่สำคัญเลยครับ ถูกต้องครับ คือมันมาจากจุดเดียวจริง ๆ อาจจะยังสรุปทั้งลุ่มน้ำนายไม่ได้ แล้วก็เรายังขาดข้อมูลจากยุคที่เก่ากว่านั้นไปอีก อย่างยุคราชวงศ์เก่า หรือยุคกลางที่เป็นยุคสร้างพีระมิดนะครับ อันนั้นข้อมูล DNA ยังน้อยมาก แถมไอ้ข้อมูลทั้งจีโนมแบบละเอียดจริงๆจาก151ร่างเนี่ยมีแค่3ร่างเองครับ อ๋อ ค่ะ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วถ้าเราเจาะจงไปที่ตัวราชวงศ์เลยล่ะคะ อย่างฟาโรห์ตูตังคามูนนี่ พอจะมีข้อมูลไหมคะ อ๋อนั้นยิ่งพีคเลยครับ มีการวิเคราะห์ DNA ของตุตันคามูนเอง แล้วก็อาเคนาเทนที่เชื่อว่าเป็นพ่อ แล้วก็อเมนโฮเทปที่ 3 ที่เป็นปู่ พบว่า YDNA ของพวกเขาเนี่ย คือสายที่มาจากพ่อ เป็น Hatbro Group R1b R1b ครับ ส่วนยูยาที่เป็นทวดของตุตันคามูน กลับเป็น G2A ซึ่งทั้ง R1b และ G2A เนี่ยเป็นสายหลักๆ ที่มาจากยูเรเชียตะวันตกเลยครับ ยูเรเชียตะวันตก คือแถบยุโรปตะวันออกกลางอะไรแบบนั้นเหรอคะ ใช่ครับ แถบนั้นเลย แต่ที่น่าสนใจคือ2 กลุ่มนี้เนี่ยแทบจะไม่เจอเลย หรือเจอน้อยมากๆ ในคนอียิปต์ปัจจุบัน โห จริงเหรอคะ ครับผม แล้วไม่ใช่แค่สายพ่อนะครับ สายแม่ที่ดูจาก mtDNA เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็น Hapro Group K ซึ่งก็มาจากยูเรเชียตะวันตกเหมือนกัน โอ้โห อันนี้ก็ค่อนข้างชัดเลยนะคะว่า อย่างน้อยๆ ราชวงศ์กลุ่มนี้เนี่ย รากทางพันธุกรรมเขาดูจะมาจากข้างนอกพื้นที่มากกว่า
ว่าสายเลือดปริศนาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ว่ามีคนกลุ่มเดียวเป๊ะๆเข้ามาแล้วหายไปนะครับคือมันน่าจะเป็นผลของการผสมผสานที่ค่อยๆเกิดขึ้นหลายระลอกแล้วก็เป็นเวลานานมากๆตั้งแต่ยุคก่อนราชวงศ์นู่นเลยครับอย่างวัฒนธรรมนาคาดาหรือมีหลักฐาน DNA จากที่อื่นที่ชี้ว่ามีบรรพบุรุษจากเมโสโปเตเมียเข้ามาแล้วก็มายุคฮิกซอสอีกที่มีชาวคานานจากแถบเลวันเข้ามาปกครองมันก็มีการผสมผสานกันมาเรื่อยๆครับ อืม เข้าใจค่ะ คือมีอิทธิพลจากทางตะวันออกใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แล้วอิทธิพลจากทางใต้ล่ะคะ อย่างนูเบียที่อยู่ถัดลงไปเนี่ย มีผลไหมคะ มีผลมากเหมือนกันครับสำคัญเลย อียิปต์กับนูเบียหรือแถบซูดานปัจจุบันเนี่ยเขาติดต่อกันตลอดอยู่แล้วครับ มีหลักฐานการผสมกับคนจากแอฟริกาใต้ซาฮาราหรือ SSA เนี่ยก่อนยุคโรมันอีกนะครับ อย่างมัมมี่ราชวงศ์ที่ 12 พังองค์ หรือแม้แต่ฟาโรห์ดังๆ อย่างราเมเซสที่ 3 ก็พบว่ามี Y-DNA เป็น E1B1A ซึ่งเป็นสายที่พบมากในแอฟริกา อ้าวเหรอคะลามเซเซสที่ 3 ก็มีเหรอเนี่ย ใช่ครับ และยิ่งตอนที่ราชวงศ์ที่ 25 ที่มาจากคุชหรือนูเบียขึ้นมาปกครองอียิปต์เนี่ยก็ยิ่งชัดเจนว่ามีการไหลของยีนจากทางใต้เข้ามามากขึ้น คือลุ่มน้ำนายมันเหมือนเป็นทางเชื่อมมากกว่ากำแพงนะครับ คนเดินทางไปมาผสมผสานกันตลอด อ๋อ ค่ะค่ะ พอเห็นภาพแล้วค่ะ คือมันมีการผสมผสานทั้งจากตะวันออกใกล้จากทางใต้มาเรื่อยๆ แล้วทำไมล่ะคะทำไมพันธุกรรมคนอียิปต์ปัจจุบันถึงได้ดูต่างจากยุคฟาโรห์ไปมากขนาดนั้น ไอสายเลือดปริศนาที่ว่ามาจากยูเรเชียตะวันตกมันจางหายไปได้ยังไงคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริงๆที่ทำให้ต่างจากเดิมมากๆเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงประมาณ 1,500 ปีหลังนี่เองครับ คือหลังยุคโรมันสิ้นสุดลง อ๋อ เพิ่งจะช่วงหลังๆนี้เองเหรอคะ ใช่ครับ ปัจจัยสำคัญมากๆเลยก็คือการพิชิตวิชาวอาหรับ หลังปีคศ 641 อันนี้ก็นำมาซึ่งการอพยพเข้ามาของคนจากคาบสมุทรอาหรับจากเลวานเข้ามาผสมเยอะเลย แล้วก็อีกปัจจัยที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือการค้าทาสข้ามทะเลทรายซาฮาราครับ อันนี้ดำเนินมาเป็นพันๆปีเลยนะ การค้าท่านี่มีผลขนาดนั้นเลยเหรอคะ มีผลมากครับ เพราะมันนำคนจากแอฟริกาใต้ซาฮาราหรือ SSA เนี่ยเข้ามาในอียิปต์จำนวนมหาศาลและต่อเนื่องยาวนานมาก นี่แหละครับ คือเหตุผลหลักที่ทำให้สัดส่วนบรรพบุรุษ SSA ในคนอียิปต์ปัจจุบัน มันสูงขึ้นอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับยุคโบราณ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ดังนั้นไอสายเลือดปริศนาที่อาจจะเคยเด่นในหมู่ชนชั้นนำยุคฟาโรห์ซึ่งจริงๆก็เป็นแค่คนส่วนน้อยของประชากรทั้งหมดเนี่ยนะครับมันก็ค่อยๆถูกเจือจางลงไปเรื่อยๆจากการแต่งงานผสมกับคนพื้นเมืองอื่นๆที่มีจำนวนมากกว่าอยู่แล้วแล้วพอมายุคหลังโรมันเจอกระแสการผสมผสานครั้งใหญ่จากทั้งอาหรับทั้ง SSA เข้าไปอีกมันก็ยิ่งถูกกลืนถูกบดบังเข้าไปใหญ่คือมันไม่ได้หายไปแบบลึกลับหรอกครับแต่มันเหมือนถูกดูดกลืนเข้าไปในประชากรกลุ่มใหญ่ที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานั่นเองครับ อืม ฟังดูสมเหตุสมผลมากเลยค่ะ แล้วกลุ่มชาวคอปติกในอียิปต์ปัจจุบันล่ะคะ เห็นว่าอาจจะมีความเชื่อมโยงบางอย่าง ใช่ครับ มีงานวิจัยที่ชี้ว่าชาวคอปติกส์ซึ่งเป็นกลุ่มคริสเตียนในอียิปต์แล้วเขามักจะแต่งงานกันในกลุ่มตัวเองไม่ค่อยแต่งข้ามไปกลุ่มอื่นมากนักเขาก็เลยอาจจะรักษารูปแบบพันธกรรมบางอย่าง ที่มันใกล้เคียงกับคนอียิปต์ในยุคก่อนที่ศาสนาอิสลามจะเข้ามาได้มากกว่ากลุ่มอื่น คือมีส่วนผสมของยีนจาก SSA แล้วก็จากอาหรับน้อยกว่า เมื่อเทียบกับชาวอียิปต์มุสลิมส่วนใหญ่ ก็เลยอาจจะพอเป็นเหมือนหน้าต่างเล็กๆ ให้เรามองย้อนกลับไปเห็นภาพพันธุกรรมในอดีตได้ลางๆบ้างครับ น่าสนใจมากเลยค่ะ สรุปแล้วเนี่ยไอสายเลือดปริศนาที่เราคุยกันมา มันก็ไม่ใช่เรื่องของคนกลุ่มไหนที่หายตัวไปอย่างลึกลับ แต่มันคือร่องรอย DNA จากทางยุเรเชียตะวันตกที่เคยเด่นชัด โดยเฉพาะในหมู่ชนชั้นนำอียิปต์โบราณ ซึ่งมันก็ก่อตัวมาจากการติดต่อผสมผสานกันหลายครั้งหลายหน แล้วร่องรอยนี้มันก็ค่อยๆจางลงเพราะผสมกับคนส่วนใหญ่ไปเรื่อยๆ แล้วก็มาถูกเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริงๆ หลังยุคโรมันจากการเข้ามาของสายเลือดอาหรับและแอฟริกาใต้ซาฮารา ถูกต้องเลยครับ เรื่องราวพันธุกรรมของอียิปต์นี้มันเลยซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ มันเป็นประวัติศาสตร์ของการผสมผสานกันมาตลอด มีการปรับตัวการเปลี่ยนแปลงทั้งวัฒนธรรม ทั้งพันธุกรรมเกิดขึ้นตลอดเวลา ในดินแดนที่เป็นเหมือนสี่แยกสำคัญของโลกโบราณจริงๆ บางทีคำว่าความเป็นอียิปต์เนี่ยมันอาจจะแบบว่าลื่นไหลเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลามากกว่าที่เราจะไปยึดติดกับภาพจำทางพันธุกรรมอย่างเดียวนะครับ เป็นมุมมองที่เปิดโลกทัศน์มากๆเลยค่ะงั้นก็อาจจะทิ้งท้ายให้คุณผู้ฟังลองคิดตามกันดูนะคะว่า
ถ้าไอ้สายเลือดปริศนาเนี่ยมันคือภาพสะท้อนของการผสมผสานที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลยบางทีปริศนาจริงๆอาจจะไม่ใช่ว่าพวกเขาหายไปไหน แต่อาจจะเป็นคำถามที่ว่าแล้วนิยามของความเป็นอียิปต์เองเนี่ยมันยืดหยุ่นแล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเองตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาได้ยังไง ผ่านการรับเอาอิทธิพลต่างๆที่เดินทางผ่านลุ่มน้ำในแห่งนี้เข้ามา แล้วก็หลอมรวมกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเองได้อย่างไรน่าคิดต่อมากๆเลยค่ะ